跟次咧，我哋就會嚟睇滿禮村級嘅第3、第4集嘅。นายทุนเนี่ยนะแล้วมันก็ทุบทิ้งตึกแถวนั้นน่ะนะเว้ยบ้านเก่าทั้งนั้นเลยนี่ถ้าเจ๊เป็นเจ้าของนะเจ๊จะเก็บเอาไว้ทั้งหมดเลยแล้วก็พัฒนาทำให้เป็นตลาดเก่าเปลี่ยนพัฒนาทั้งหมดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนที่ปัจจุบันเขาชอบทำกันอ่ะแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้คนเช็คอินนี่อะไรนายทุนมันก็ทุบทิ้งไม่มีปัญญาทำอะไรสักอย่างทุบได้อย่างเดียวฝากด้วยเลยเป็นอะไร方便過係啦嗰啲台灣其實水雞自己係啱嘅，水雞ไม่เท่าปีก่อนนะ咁佢哋應該買咗可能雞飯埋嗰度咯突然覺得佢兩個都幾襯เป็นร้านที่ผมทำร้านไปทั้งเกศแต่ถ้าเกศจะเอาอะไรกินจริงไหมที่มันชอบบอกว่าความรักชายแบบมึงอะไม่มีจริงหรอกสู้ชายหญิงปกติไม่ได้หรอกแต่ผมบอกว่าไงรู้ไหมจะฟังให้ดูจะได้ความรักอะมันไม่เจอเพียงแต่ละชายหญิงเขาก็เล่นทุกวันอะไม่เห็นจะมีใครสนใจหาสาเหตุอะไรเลยเขียนไง結果更加大食飽午餐啊食咁多仲要唔使俾錢นี่มันคนรวยแล้วอ่ะจะได้ฟรีทำไมวะChicken Stranger Messi 拍得咁靚呢個劇集啲嘢咁都得嘅咩？原來喺度盤咗房，我以為佢屋企有水池。我覺得我入咗未啊？下次我撳過。我哋嚟。我加明晒嗰啲。驚。所以佢哋唔係情侶關係。กูได้รับผิดชอบชีวิตมึงค่าเทอมกูต้องจ่ายให้มึงนี่ผมติดหนี้บนคนลุงมึงอยากเกิดมาไหมอ่ะมึงคิดว่าผมอยากเกิดมาเหรอเกิดมาไม่เคยเจอชิบหายเลยอ่ะหนีมานี่นั่งไม่ได้ทำงานไม่ได้เรียนเองมึงคิดว่าชีวิตกูมีความสุขมากไงวะทุกคืนเป็นแบบเนี้ยกูพยายามนะเว้ยพยายามทำให้ชีวิตมึงเนี่ยมันดีขึ้นอยู่นี่ไงมีเท่าไหร่กูก็ให้มึงหมดผมไม่เอาก็ได้เลยถ้ามึงจะพูดอะไรกับผมอ่ะผมไม่ก็ไม่เอาก็ได้เว้ยผมอยากใช้ชีวิตยังไงนั่นก็เรื่องของผมจะตัดสินใจเหี้ยยังไงไม่ต้องใครเลยอย่ามาขึ้นเสียกับผมความฝันของมึงคือให้ขายข้าวมันไก่เนี่ยไม่ใช่หรอกพูดแล้วเลยใส่ยังตัวตั้งตัวตีอยู่นู่นตัวหล่อสัญญาใช่ปะ
ยาฆ่าตายเขาทำอะไรเราก็จะบอกว่าเขาตกอะไรธรรมดาไม่สายตาแม่ผมมี13ค่อยๆปรับว่าชื่อมันจะเป็นมาจากไหนมาจากชื่อจริงถ้าได้หลายมันก็หลายจริงเหรอจะหลายจะหลายแล้วก็ถั่วทิ้งถ้าเวลาไม่ใช่มันกินได้เลยเอางี้ถ้าเกิดเราชิมขนมไทยลูกค้ากินปะล่ะชวนนั่นเลย搞两都食㗎，我食過狗糧，狗零食，咁後生做到主管。เขาจะรู้สึกมันเสียศักดิ์ศรีอะไรบ้าบอไม่รู้แล้วไม่ได้ภาษาไทยก็รู้อ่านขาดตั้งแต่แกยังเป็นเด็กเว้ยแต่นี่ก็แค่ชอบผู้ชายไม่เห็นจะเป็นเรื่องใหญ่เลยจริงปะใช่ไหมลุยนั่นดิลุยตอนเด็กๆอะผมเรียนเราเรียนเชียร์จ้าบ้าเขาให้ผมแต่งเป็นพระเยซูกันตอนเด็กๆอะผมไม่เอาก็ยังเป็นเด็กไม่ได้ความสัมพันธ์ทำให้เขารู้สึกว่ายังมีใครด้วยและส่วนที่เหลือเนี่ยก็ให้คิดซะว่าเขาเป็นคนรู้ดีกว่าไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากเขายังฟังเพลงได้อยู่เขาไม่ได้ฟังด้วยหูแต่ว่าเขาฟังด้วยความรู้สึกด้วยจังหวะของความสัมพันธ์เลยไม่ได้แต่ว่ามีคนอธิบายความหมายให้เขาเข้าใจเขาก็จะเหมือนไม่อยู่ตัวเราเลยใช่ง่ายแค่จะใช้เวลาที่มีค่ากับความที่รักแต่วันนี้เลยไม่หลับเช้าพอเที่ยงนี่ใช่ไหมทำให้มันทำกูกันนะเข่งกูแล้วบอกว่าเข้ามาใหญ่เลยนะไอ้คุณไม่ต้องสื่อไม่ต้องใจเย็นก่อนวะมึงอยู่ได้แล้วไอ้คนตัดเป็นผมชาหากับชาหาแต่ชีวิตก็คือชีวิตนะไม่มีชีวิตไหนที่ดีและมีความสุขในตลอดไปหรอกต้องยอมรับนะตรงนั้นคือชีวิตในแบบที่เราเลือกเองคุณจำได้ไหมว่า在户外去砍蝶，带上小水草跟着台中立的花，等那思考嘅集數都有都係繼續拍。咁咧有興趣嘅朋友可以睇下我之前嘅片啦。咁如果有機會嘅話咧，我哋就下